ก็จากที่ได้เคยทำคลิปเรื่องของการทำตัว Line Notify เนอะก็คือการแจ้งเตือนกิจกรรมบนปฏิทินเอาไว้นะครับเมื่อนานมาแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็มีประกาศจากทาง Line ออกมาเนาะซึ่งเป็นประกาศสิ้นสุดการให้บริการ Line Notify อันนี้คือเฉพาะตัวระบบแจ้งเตือนนะครับระบบแจ้งเตือนของเขาก็จะชื่อว่า Line Notify นี่แหละเนาะซึ่งไอประกาศตัวเนี้ยมันออกมาปีที่แล้วก็จะมีผลให้สามารถใช้งานตัว Line Notify ได้ในวันสุดท้ายก็คือวันที่31มีนาคม2025ก็คือปีนี้เนาะแปลว่าตั้งแต่วันที่1เมษายน2025เป็นต้นไปเราก็จะไม่สามารถใช้ระบบแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ได้แล้วซึ่งผมได้เคยมีทำคลิป YouTube เอาไว้นะครับในเรื่องของวิธีการดึงข้อมูลการแจ้งเตือนทุกๆกิจกรรมนะครับบนปฏิทินไปแจ้งเตือนผ่าน Line โดยการใช้ Line Notify ซึ่งเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงจะมองหาโซลูชันหรือหาวิธีการเนาะเพื่อจะมารองรับในส่วนของเซอร์วิสของ Line Notify ที่เขาจะปิดหรือยกเลิกให้บริการกันไปเนี่ยวันนี้ก็เลยจะขอมาแนะนำ1บริการของบริษัท Well Analyst ที่เป็นแพ็กเกจที่ชื่อว่า Line Messaging API Helper หรือ Line OA Helper อันนี้นี่แหละก็มาดูในส่วนของค่าบริการไวๆกันนิดหนึ่งเนาะจะเป็นแพ็กเกจที่2นะครับ Line Messaging API Helper ซึ่งจะมีแชทบอทมี Quick Reply มี Rich Menu สารพันฟีเจอร์มากมายเนาะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากคลิป YouTube ของเรานะครับค่าบริการแค่เพียง149 บาทต่อเดือนนะครับถ้าเป็นรายปีก็ 1,490 บาทต่อปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ณวันนี้มีฟีเจอร์เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการทำระบบแจ้งเตือนที่ชื่อว่าโมดูลที่ชื่อว่า Notifier เนาะจากเดิมนะครับก่อนหน้านี้ด้วยตัวระบบของ Well Analyst ตัว Messaging API Helper เนี่ยมีการทำแจ้งเตือนอยู่แล้วแต่เป็นการแจ้งเตือนผ่านระบบเนาะหมายความว่าถ้าเกิดมีอีเวนต์มีทิกเกอร์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรที่เป็นสาระสำคัญนะครับก็จะมีการส่งยิงข้อมูลแจ้งเตือนผ่านระบบของเรานะครับไปยังช่องทางแรกคือตัว Line OA ของคุณนะครับที่ทำการเปิดใช้บอทเนาะกับระบบเราไว้นะครับในช่องทางที่2ก็คือในเรื่องของการยิงไปที่ Telegram เนาะซึ่ง Telegram ก็จะเป็นบริการหนึ่งที่สามารถใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของโมดูลวันนี้เนาะจะเป็นโมดูลที่ชื่อว่า Notifier ก็หลักการทำงานเนาะผมขอเปิดให้ดูในส่วนของตัว API documentation นะครับในส่วนนี้นะครับเป็น push notifier API developer documentation นะครับก็จะต้องใช้สกิลในส่วนของนักพัฒนาสักนิดนึงเนาะแต่ถ้าท่านใดที่เคยทำในเรื่องของ Line Notify อยู่แล้วนะครับส่วนนี้ไม่ยากเลยเพราะว่าแทบจะไม่แตกต่างกันเลยเนาะสิ่งที่ต้องการก็คือตัว URL เนาะก็คือตัว endpoint URL ที่จะใช้ยิง API เนี่ยแหละ โดยตัวระบบนะครับก็จะมีการรับเอ่อ API method ที่ method post อย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบในส่วนของตัว Line Notify เนาะตามคู่มือของตัว developers นะครับ API document ของเขาก็แทบไม่แตกต่างกันเนาะจะขอให้เลื่อนไปให้ดูในส่วนของเอ่อ push ตัวนี้ post นะครับ notify ตัว URL เนาะก็เปรียบเสมือนตัวนี้เนาะ method post แล้วก็ใช้URL endpoint ของเราเข้าไปแทนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ key เนาะ access token key นะครับก็จะต้องกดขอ access token ผ่านระบบนะครับแล้วก็เข้าไปใช้เชื่อมต่อผ่าน bearer ตัว authentication เหมือนกับตัว Line Notify เป๊ะๆเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันแต่มันมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับก็คือในส่วนของ payload นะครับท่านสามารถใช้ตัว payload format นะครับเช่นเดียวกับตัว Line Notify ได้เนาะแต่ว่าของเราอาจจะต้องมีตัว JSON string file
ครอบสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อไปจัดฟอร์แมตให้มันเป็น JSON format เนาะก็คือหมายความว่า payload เนี่ยยังสามารถส่งในรูปแบบ message ก็คือข้อความนะครับถ้าจะส่งแจ้งเตือนเป็นรูปภาพก็ต้องส่งทั้ง full size แล้วก็ thumbnail เนาะ thumbnail ก็คือpreview แล้วกันเนาะเรียกว่าเป็น preview image นะครับรวมไปถึงสติกเกอร์เนาะก็สามารถส่งได้ทั้งแต่ว่าคุณจะต้องส่งทั้งสติกเกอร์ package ID แล้วก็สติกเกอร์ ID นะครับแล้วก็ระบบของเราเนี่ยก็จะทำการปั้นข้อมูลการแจ้งเตือนเพื่อยิงส่งไปตามช่องทางที่คุณกำหนดเนาะแล้วก็เพิ่มเติมกว่านั้นครับเราสามารถใช้ message นะครับส่งข้อความในรูปแบบของ Line Messaging API Message Object ได้ด้วยเช่นกันเนาะก็อันนี้ผมขอให้ไปดูในส่วนของdevelopers document ของ API ตัวmessaging API เพิ่มเติมนะครับมันจะสามารถส่งได้ทั้ง text เนาะที่เป็นข้อความส่งได้ทั้ง image ซึ่งส่งรูปภาพส่งสติกเกอร์ส่ง location ก็คือส่งพิกัดเนาะส่ง audio file ก็คือส่งคลิปเสียงนะครับส่งวิดีโอไฟล์ก็คือส่งตัวคลิปวิดีโอเนาะส่ง image map ส่งเยอะแยะมากมายรวมไปถึงส่งเป็น flex message นะครับเพื่อยิงไปแจ้งเตือนก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าคุณจะต้องส่งข้อความมาในรูปแบบที่ถูกต้องตามตัวAPI Message Object ของ Line Messaging API นะครับและสามารถใช้ตัว Quick Reply ได้ด้วยรองรับในส่วนของ Quick Reply ได้ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะเป็นการยิงส่งข้อความผ่านตัว Line Messaging API ด้วย Line OA ของคุณเองนะครับถึงจะรองรับการส่งข้อความแบบเต็มรูปแบบจากที่กล่าวมาแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว Telegram นะครับจะรองรับเฉพาะข้อความแจ้งเตือนที่เป็นรูปแบบของข้อความและรูปภาพเท่านั้นนะครับส่วนอื่นๆขอละเอาไว้นะครับจะไม่มีการยิงแจ้งเตือนอะไรใดๆไปเนาะก็สามารถ Copy ข้อความตรงนี้ไปทดสอบในการยิงโดยการเปลี่ยน Access Token เป็นโทเค็นที่ได้จากระบบเราได้เลยเนาะนะครับผมพาไปดูอันนี้เป็นตัว Document นะครับขอย้อนกลับไปที่ตัวโมดูลของตัว Notifier นะครับวิธีการสร้างเพื่อขอ Access Token ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับกดไปที่ปุ่ม Add New ตั้งชื่ออันแรกผมขอสร้างเป็นตัว Line ก่อนละกันเนาะ Line Notify by Notifier แล้วกันแบบนี้แล้วกันเนาะ Notifier โอเคแล้วผมก็ต้องกดปุ่มใส่ชื่อเสร็จกดปุ่ม create นะครับเพื่อทำการสร้างเนาะระบบก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าโอเคมีการสร้างเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับ Line เนาะอันนี้ผมทำตัวข้อมูล Notifier ภายใต้ Line Messaging API ของ Well Analyst Staging เนาะมันก็จะมี2วิธีการครับในการเชื่อมต่อวิธีการแรกคือเชื่อมต่อกับทาง Line วิธีการที่2คือเชื่อมต่อกับ Telegram ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยครับจะมี Method 2 Method ก็คือใช้เป็น Basic Setup เนาะกับ Advanced Setting ในส่วนของ Advanced Setting คุณจะต้องไปเอาตัว Chat ID มาระบุแล้วก็กดบันทึกไปเองนะครับจะไม่มีการเชื่อมต่อระบบในหลังบ้านของเราให้เนาะอันนี้จะใช้ในกรณีที่คุณไม่ได้ใช้ตัว Line Messaging API Webhook ในการตอบคำถามหรือใช้บอทผ่านตัวระบบของเราเนาะก็ขอให้ใช้เป็นตัว Advanced Setting นะครับแต่ลูกค้าท่านไหนที่ใช้ในส่วนของLine Messaging API Webhook ผ่าน Webhook ของเราเนี่ยก็สามารถตั้งค่าด้วยการใช้Method ที่เป็น Basic Setup ได้เลยนะครับส่วนแรกผมขอทำในส่วนของ Basic Setup นะครับวิธีการครับก็คือกด Generate OTP
เนาะเราก็จะได้ OTP ที่ออกจากระบบขึ้นมานะครับคุณสามารถไปส่งได้ทั้งทาง Line OA ที่คุณสร้างข้อมูลภายใต้ไว้นะครับหรือไปเปิด Telegram Bot นะครับซึ่งจะมีลิงก์ถ้าคุณเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้มันจะสามารถกดเพื่อไปเปิดบอทตัวที่เราตั้งค่าผูกไว้ได้เลยนะครับแล้วก็กด Start Bot เข้าไปเปิด Telegram แต่ว่าในส่วนนี้ผมขอไปทำที่ Line ก่อนละกันเป็นอันดับแรกนะครับก่อนจะไปตรงนั้นนะครับก็ขั้นตอนครับก็ไม่ยากเปิดแชทกับ Well Analyst Staging ก็คือตัวLine OA ที่เรากำลังสร้างข้อมูล Notifier นี่แหละเนาะเสร็จแล้วก็ให้ส่งข้อความยืนยันเนาะผม Copy ตัว OTP ไว้นะครับรหัสมีอายุ5นาทีเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จกรุณา refresh แต่อันนี้เราจะมี auto refresh ผูกไว้อยู่เนาะก็ผมก็ไปที่ตัว Line นะครับแล้วก็ไปเปิดแชทกับ Well Analyst Staging เนาะก็คือตัวนี้เนาะเอา OTP ไปวางแล้วก็กด Enter เพื่อส่งเมื่อบอททำการประมวลผลนะครับบอทก็จะตอบกลับมาเลยครับทันทีเลยว่า notifier function is already running นะครับดำเนินการผูก Line เพื่อใช้งานระบบแจ้งเตือนผ่าน push message เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็รวมไปถึงนะครับจะเห็นว่าหน้าจอของตัว Line OA Messaging Helper เนี่ยมันมีการ refresh ตัวเองด้วยเพราะว่ามันมีการเช็คข้อมูลอยู่นะครับว่าคุณได้ทำการส่งตัวโทเค็นมาแล้วหรือยังถ้าส่งมาถูกต้องแล้วนะครับระบบก็จะทำการ refresh หน้าให้โดยอัตโนมัติเนาะซึ่งตัวระบบก็จะทำการผูกแชท ID ให้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าในส่วนของ Advanced Setting แต่อย่างใดเนาะโอเคอันนี้เราก็จะได้สถานะที่เป็นพร้อมใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนถัดไปก็จะแสดงให้ดูว่าเราจะไปใช้งานยังไงเนาะส่วนแรกครับก็คือจะมี Webhook API URL ตรงนี้เนาะก็ให้ Copy ไปนะครับผมขอไปเปิดที่ตัวระบบตัว My Calendar ที่เคยทำเอาไว้เนาะแล้วก็แทนที่เนาะค่าของตัว Line Notify Endpoint ลงไปด้วย Webhook API URL ที่ได้จากการ Copy ตรงนี้มาเนาะใส่แทนที่ลงไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ Bearer Access Token นะครับผมก็ทำการกด Copy เนาะก็จะได้ค่า Access Token จากระบบ Notifier ขึ้นมานะครับก็เอาไปแทนที่เช่นเดียวกันนะครับหลักการมีแค่นี้แต่ว่าจริงๆมันจะต้องเพิ่มนิดหนึ่งครับก็คือจะต้องใช้เป็น format JSON stringify เพื่อทำการ format รูปแบบข้อความให้เป็นรูปแบบของ JSON นะครับผมก็ทำการกด save แต่ว่าปัจจุบันเนาะมันยังใน Google Calendar มันยังไม่มีข้อมูลผมขอไปเพิ่มนะครับแล้วก็ผมขอกดสร้างกิจกรรมบนปฏิทินของ Google Calendar นะครับระบุเป็นเวลา 16 นาฬิกาเนาะแล้วก็ใส่ชื่ออีเวนต์นะครับเป็นการแจ้งเตือนกิจกรรมจากปฏิทินผ่าน notifier แบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็คำอธิบายรายละเอียดเนาะลองบันทึกไปก่อนนะครับผ
ผมก็ใส่คำอธิบายเข้าไปว่ากิจกรรมอุ๊ยเริ่มเวลา 18:00 นนะครับเอาแค่นี้แหละเนาะแล้วก็กดบันทึกกิจกรรมเข้าไปนะครับกลับมาที่ในส่วนของตัวแอปสคริปต์นะครับในส่วนของ My Calendar ที่เราสร้างตัว Calendar Notification เอาไว้เนาะเอ่ออธิบายสคริปต์ตรงนี้สั้นๆแล้วกันก็คือมันจะทำการเข้าไปอ่านตัว Google Calendar นะครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่ผูกเอาไว้อยู่ภายใต้วันที่ปัจจุบันนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีนะครับก็จะเอาข้อความมาประกอบร่างตามรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งยิงข้อมูลแจ้งเตือนเนาะซึ่งปัจจุบัน Endpoint API จะยิงไปที่ระบบ Notifier ของ Well Analyst นะครับเนาะก็เสร็จเรียบร้อยผมก็กดเรียกใช้ฟังก์ชันเพื่อทำการทดสอบให้มันทำงานเนาะก็จะเห็นเลยครับว่าถ้าจากหลอกนะครับของตัว Google App Script เองเนี่ยก็จะขึ้นว่าดำเนินการเสร็จแล้วรวมไปถึงจากหน้า Line Chat นะครับของ Line OA ของ Well Analyst Staging อันนี้ที่ผูก Notifier Notifier เขียนผิดช่างมันเนาะก็จะได้รับข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีทันใดเลยเช่นกันเนาะตามข้อความชื่อกิจกรรมแล้วก็เวลาแล้วก็รายละเอียดก็คือตามฟอร์แมตรูปแบบตามที่เราเซตเอาไว้นี่แหละเนาะอันนี้คือในส่วนของตัวการแจ้งเตือนผ่าน Line OA แบบข้อความส่วนตัวนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะมีหลายๆท่านนะครับไปใช้ฟีเจอร์ในเรื่องของการแจ้งเตือนเข้าไปยังกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มหรือรูมเนาะรูมก็คือห้องเนาะอ่ะผมก็ขอทำการสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วกันสร้างกลุ่มนะครับโดยการเลือก Well Analyst Staging Line OA บอทตัวนี้แหละเข้าไปในกลุ่มเนาะก็กดสร้างเลยนะครับตอนนี้ในกลุ่มนี้ก็จะมีสองคนเนาะก็คือผมกับตัวบอทที่ชื่อว่า Well Analyst Staging นะครับสิ่งที่ต้องทำครับก็คือเราจะต้องไปสร้าง Notifier รายการใหม่ขึ้นมาเนาะก็คือเป็น Line Group for Notifier อันนี้ละกันนะครับเหมือนเดิมครับกด Create เมื่อใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับกด Generate OTP แล้วก็เหมือนเดิมอีกเช่นกันกด Copy OTP ไปเปิดห้องแชทเนาะก็คือแชทกลุ่มที่มีบอทตัวนี้อยู่เนี่ยแหละแล้วก็ Place หรือวางข้อความ OTP ลงไปเลยทันทีทันใดเลยที่เราส่งเข้าไปนะครับบอทก็จะตอบกลับมาว่า notifier function is already running นะครับมีการผูกระบบแจ้งเตือนเรียบร้อยละรวมไปถึงโปรแกรมนะครับแอปพลิเคชันของ Well Analyst ตัว Line OA Messaging API Helper เนี่ยก็จะมีการ refresh ตัวเองทันทีทันใดเลยเช่นกันด้วยการผูกตัว Chat ID เข้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นก็คือสามารถใช้ URL API Endpoint ตัวนี้บวกกับโทเค็นอันนี้ที่ได้ขึ้นมาเพื่อยิงแจ้งเตือนเข้าไปอย่างห้องแชทที่เป็นกลุ่มเรามาลองดูกันครับก็ผมกลับเข้าไปที่เดิมครับตัวNotifier Webhook API URL ไม่เปลี่ยนเนาะที่จะเปลี่ยนก็คือตัว Access Token นะครับผมก็ Copy มาหลักการเดียวกับ
ตัว LAN Notify เลยครับ endpoint ที่เดิมถาวรไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัว access token เท่านั้นนะครับผมก็เข้าไปวางเนาะแล้วก็กด save เพื่อบันทึกโปรเจกต์นะครับแล้วก็ลอง test run ด้วยการกด play กดเรียกใช้ตรงนี้นี่แหละเปิดอันนี้คู่กันเลยไปเลยอ่ะเห็นไหมครับทันทีทันใดเลยครับเมื่อแอปสคริปต์ทำงานมันจะยิงไปเรียก API จะส่งข้อมูลไปอย่างตัว Line กรุ๊ปที่บอทตัวนี้มันอยู่นะครับแล้วบอทตัวนี้นี่แหละก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนหาในกลุ่มนะครับรวมไปถึงคุณสามารถใช้ตัวQuick Reply ได้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขอ Copy ข้อมูลขึ้นมาเพื่อแก้ Message หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับก็จากข้อความที่ได้เคยเทสอยู่นะครับผมขอไปเปิดสคริปต์นิดหนึ่งเนาะเราจะใช้ JSON Object นะครับ JSON Data Payload Data เนี่ยในรูปแบบนี้เนาะอธิบายคร่าวๆก็คือจะมีการส่ง text ไป1 bubble นะครับเขียนว่า hello notifier bubble ที่2จะส่งเป็นสติ๊กเกอร์ไปโดยมี package ID เป็น446สติ๊กเกอร์ ID เป็น1988นะครับแล้วก็ bubble ที่3จะเป็น flex ซึ่ง flex ก็จะไม่มีอะไรมากมายครับจะมีแค่คอนเทนต์อยู่แค่2บรรทัดเนาะก็คือ text เขียนว่า hello แล้วก็ text อีกเหมือนกันที่เขียนว่า world นะครับเพิ่มเป็น notifier อีกนิดหนึ่งเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็จะมี quick reply action เป็น2ไอเทมนะครับไอเทมในแอคชั่นแรกจะเป็นเปิด camera roll นะครับก็คือเปิดตัวอัลบั้มนี่แหละอัลบั้มรูปภาพเนาะถ้าอยู่ในโทรศัพท์ถ้าอยู่ใน PC มันก็จะให้เราเบราว์ไฟล์ขึ้นมาเนาะกับอีกแอคชั่นหนึ่งก็คือเปิดกล้องเนาะซึ่งตัวเปิดกล้องจะซัพพอร์ตแค่บนโทรศัพท์เท่านั้นนะครับเนาะก็ผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้เนาะ copy JSON content เข้าไปนะครับแล้วก็ไปใส่แทนในส่วนของตัวนี้แล้วก็ทำการเซฟนะครับแล้วก็กด run เหมือนเดิมเลยครับมันก็จะมีการอ่านข้อมูลแล้วก็ยิงข้อมูลแจ้งเตือนแต่ทีนี้เนี่ยผมแทนที่ตัว message object ทั้งหมดด้วยJSON ตัวเมื่อครู่นะครับก็แปลว่าข้อความแจ้งเตือนที่ได้ยิงไปเนี่ยมันจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนตามปฏิทินเนาะอันนี้แสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าสามารถส่งmessage นะครับในรูปแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันเนาะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของการส่งแจ้งเตือนของ LINE ถัดไปครับจะเป็นในส่วนของการใช้ Telegram เนาะผมกด back ตรงนี้ไป2อันนี้สามารถใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะไม่ว่าจะเป็น Line User นะครับก็คือการส่งข้อความกับบอทส่วนตัวหรือการส่งข้อความโดยบอทผ่านกลุ่มที่เราอยู่ที่บอทอยู่นะครับอันถัดไปผมจะส่งเป็น Telegram Notify เนาะก็ใส่ชื่อเสร็จกด create เหมือนเดิมเลยครับ generate OTP copy OTP นะครับเปิด Telegram ขึ้นมาเนาะอันนี้ผมคลิกลิงก์กด Open Telegram อันนี้ผมเคยมีการทำการเทสเอาไว้แล้วเนาะขอเคลียร์แชทก่อนละกันเนาะเพื่อไม่ให้งงหลังจากเปิด Telegram ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้กดปุ่ม start ครับเพื่อเริ่มสนทนาเนาะกับบอทนะครับบอทก็จะทักทายกลับมาว่า hello I am your bot assistant เนาะผมเป็นผู้ช่วยในการส่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมครับ place หรือวางตัว OTP ที่ได้มาจากระบบเนาะแล้วก็กด enter นะครับบอทก็จะตอบกลับมาเหมือนเดิมเช่นกันว่า
notify function is already running ก็คือผูกบัญชีกับ Telegram ในการใช้ระบบแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ผมขอกลับไปเปิดในส่วนของ Google Calendar เนาะขอ undo code กลับไปนะครับไปเป็นรูปแบบเดิมเนาะเช่นเดียวกันเนาะเมื่อเราเอา OTP ไปยิงใส่ปุ๊บเนี่ยหน้าจอของ Line Messaging API Helper เนี่ยก็จะ refresh ตัวเอง แล้วก็จะทำการผูก Chat ID เข้าไปในระบบให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้อง refresh หน้าเนาะทีนี้แหละเหมือนเดิมครับก็คือจะต้องใช้ตัว Access Token ผมก็ทำการกด Copy ตรงนี้เนาะเพื่อจะเอา Access Token มาเปลี่ยนนะครับในระบบแจ้งเตือนเนาะว่าเพื่อจะยิงไปแจ้งเตือนในช่องทางของ Telegram Notify ที่เซตเอาไว้เนาะก็ตอนนี้เปลี่ยน Access Token ละ Endpoint เป็นที่เดิมข้อความก็คือจะเป็นการส่งข้อความแจ้งเตือนปฏิทินเนี่ยแหละเข้าไปเนาะเซฟแล้วผมก็กดเรียกใช้เปิดไปที่ตัว Telegram เนาะก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับรายงานเรื่องแจ้งเตือนกิจกรรมจากปฏิทินผ่าน Notifier ขัดใจจังนะขอเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนชื่อหน่อยแล้วกันแก้ไข FIER นะครับเป็นแบบนี้บันทึกไปเนาะอันนี้คือในส่วนของการแจ้งห้องแชทเดี่ยวห้องแชท private นะครับในส่วนถัดไปก็คือผมจะสร้างกลุ่มด้วยการเพิ่ม notifier จะเป็นตัวสีแดงตัวนี้เนาะ for one bot นะครับแล้วก็กด next เนาะกด create ครับเพื่อสร้างห้องแชทขึ้นมานะครับบอทก็ทำการทักทายเนาะทีนี้เราจะต้องไปทำการสร้างnotifier data ขึ้นมานะครับอันใหม่ก็กด add new นะครับกด telegram group notifier เนาะกด create นะครับเหมือนเดิมครับกด generate OTP เมื่อกี้คัดลอก OTP จะเป็นกรุ๊ปเนาะก็คือใช้ให้แจ้งเตือนที่กรุ๊ปนี้เนาะก็เหมือนเดิมครับเพลสหรือวางข้อความลงไปแล้วก็ส่งไปหาในกรุ๊ปได้เลยที่ในกรุ๊ปที่มีบอทตัวนี้อยู่ได้เลยนะครับบอทก็จะตอบกลับมาทันทีเลยครับว่า notify function is already running นะครับดำเนินการผูกบัญชี Telegram ในการใช้งานระบบแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอเคกลับมาดูครับเมื่อกี้ยิงแจ้งเตือนไปที่Telegram เนาะก็จะไม่มีข้อความไปที่กลุ่มของ Line นะครับและเช่นเดียวกันก็จะไม่มีข้อความใดๆมาจากตัว Well Analyst Staging หรือตัว Line OA อันแรกเนาะเพราะมันจะแยกช่องทางกันนะครับเนาะมันจะไม่ปะปนกันทีนี้ห้องนี้ครับก็จะได้ Chat ID มาผูกเช่นเดียวกันแล้วก็จะได้ Access Token ก็ให้เอา Access Token นะครับกด Copy นะครับมาเปิดที่ตัวแอป Script ตัวเดิมเนาะเพลสลงไปแทนที่ในส่วนของ Access Token นะครับเพราะเราจะเปลี่ยนช่องทางการแจ้งเตือนเนาะกด Save ครับผมก็กดเรียกใช้เพื่อรัน Script ทำงานเนาะการแจ้งเตือนก็ไปดูที่ตัวกลุ่มเนาะก็จะได้ข้อความแจ้งเตือนเรื่องเนาะการแจ้งเตือนกิจกรรมจากปฏิทินผ่าน Line Notifier ที่เขียนถูกต้องแล้วจากเมื่อครู่ที่เราไปแก้ wording เนาะแล้วก็เช่นเดียวกันครับห้องแชทส่วนตัวของบอทตัวนี้ก็จะไม่มีข้อความแจ้งเตือนใดๆวิ่งมาเนาะเพราะเราแยกช่องทางการส่งแจ้งเตือนผ่านตัว Access Token ฉะนั้นครับสิ่งที่สำคัญก็คือ Access Token ตัวนี้นะครับห้ามหลุดนะครับเพราะถ้าหลุดคนอื่นเนี่ยจะสามารถส่งข้อความแจ้งเตือนมาหาคุณได้เนาะแต่ว่าเราก็สามารถกด generate new token ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับถ้ากด
generate new token ไปแล้วอย่าลืมไปแก้ที่สคริปต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดเปลี่ยนให้ดูแล้วกันเนาะเพราะถ้าgenerate token ใหม่มาแล้วเนี่ยแล้วไม่ไปแก้นะครับแล้วยังยิงส่งแจ้งเตือนเหมือนด้วยตัว token ID เดิมtoken เดิมเนี่ยมันจะเกิด error 401 ขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะเป็น fail เนาะ request เป็น fail นะครับก็ return code 401 เนาะก็คือตัว unauthorized นะครับไม่มีสิทธิ์ในการใช้งานเนาะก็อย่าลืมครับถ้าออกโทเค็นใหม่ก็ copy โทเค็นไปแก้ทุกๆส่วนทุกๆสคริปต์ทุกๆโปรแกรมแจ้งเตือนที่ต้องการให้แจ้งเตือนผ่านแชท ID ที่ผูกนี้ไปนะครับแล้วก็เซฟแล้วก็กดรันใหม่ดูเนาะประมาณนี้เสร็จสิ้นก็จะมีข้อความแจ้งเตือนใหม่เข้าไปอีก1ข้อความนะครับในห้องกรุ๊ปแชทของ Telegram ในส่วนของ LINE ก็เช่นเดียวกันนะครับหลักการทำงานก็จะเป็นเหมือนกันเนาะโอเคแล้วก็จะเห็นได้ว่าประโยชน์คือถ้าสมมุติว่าคุณมีการทำระบบแจ้งเตือนเดิมเอาไว้อยู่แล้วสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือคุณจะต้องไปถ้าคุณไม่ใช้ระบบเรานะคุณจะต้องไปเขียนไม่ว่าจะเป็น Telegram Bot หรือไม่ว่าจะเป็น Line Messaging API ที่จะไป push ข้อความเพื่อยิงข้อความแจ้งเตือนพวกนั้นต่างๆเหล่านั้นด้วยตัวเองเนาะแล้วก็ deploy debug แก้โค้ดแก้ปัญหาต่างๆนานาด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับแต่ถ้าอยากจะง่ายดายครับไม่ต้องโค้ดเลยเนาะก็คือมาใช้ระบบ Well Analyst Line Messaging API Helper Package ของเรานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับแล้วก็ขอฝากระบบเอาไว้ด้วยนะครับก็ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยก็ไม่ได้แพงเลยเฉลี่ยแค่วันละ5 บาทเท่านั้นคุณจะมีฟีเจอร์ต่างๆนานาสารพันที่จะสามารถช่วยลดงานลดขั้นตอนนะครับให้กับคุณได้ในส่วนของการตรวจสอบการทำงานของระบบนะครับระบบเราก็มีล็อกเอาไว้ให้รองรับเช่นกันนะครับก็คือกดเข้ามาที่เมนู notifier ที่เดิมนี่แหละนะครับจะเห็นเมนูด้านบนนะครับเขียนว่า log นะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะถ้าเข้าจาก root path ของ notifier นะครับคุณจะสามารถดู log ทั้งหมดได้เนาะอันนี้ก็จะเห็น log ที่ผมมีการเทสมีการใช้งานทดสอบการใช้งานด้วยเนาะตามนี้นะครับก็จะแยกตัว provider ของ Telegram แล้วก็ตัว Line ด้วย badge ตัวนี้เนาะให้เห็นชัดเจนว่าอันนี้เป็น notifier ของตัวไหนนะครับแสดงเป็นชื่ออะไรเนาะก็จะมีชื่อบอกไว้อยู่จะเห็นสถานะถ้าส่งข้อมูลสำเร็จก็จะขึ้น success ถ้าส่งข้อมูลแล้วติดปัญหาก็จะขึ้นว่า error เนาะแล้วก็คุณก็สามารถกด view details เข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้นะครับก็รวมไปถึงเรื่องของชื่อของ notifier ที่เราตั้งนะครับ provider นะครับอันนี้เป็น line เนาะ request detail อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนหรอกครับเนาะก็เราก็โพสเราก็เอาล็อกขึ้นมาแสดงให้เห็นเนาะแล้วก็ในส่วนของ response detail นะครับก็จะมีบอกไว้อยู่นะครับerror code อะไรนะครับรายละเอียดของ error เป็นอะไรเนาะข้อความนะครับที่ยิงไปหาตัว notifier เนาะคุณยิงข้อความแจ้งเตือนด้วยข้อความ JSON เป็นแบบไหนมีอะไรบ้างเนาะแล้ว response นะครับก็คือการตอบกลับเนาะ response body ที่ตอบกลับมาที่ระบบตอบกลับมาคืออะไรเนาะก็ user ID นี้เนาะ bad request เนาะประมาณนี้นะครับมาดูที่ success เนาะก็เช่นกันครับจะบอกตัว provider อย่างชัดเจนของ status 200ส่งอะไรไปนะครับระบบตอบอะไรกลับมาเนาะ error เป็น false แปลว่าไม่ error
นะครับ ส่งไปหาใครเนาะด้วยตัวข้อความคือ body message response เนาะตอบกลับมาเป็นแบบนี้ลองมาดูที่ตัวข้อความที่เป็นหลายๆ bubble ของ Line ดูนะครับก็คือกด view detail เช่นกันนะครับอันนี้ส่ง message เป็นหลาย bubble นะก็คือมี3 bubble อันที่1เป็น text อันที่2เป็น sticker อันที่3เป็น flex รวมถึงตัว quick reply เนาะที่ได้ดูกันไปแล้วเนาะใน log เองนะครับก็จะเป็น response ของตอบกลับมาแบบนี้เหมือนกัน message success error ไหม error เป็น false คือไม่ error นะครับเนาะโค้ด ID ของแต่ละ bubble นะครับมี ID อะไรเนาะตามรูปแบบของ Line Messaging API Document เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับสมมุติว่าเราอยากจะเข้าไปดูในส่วนของ log ของตัว notifier แต่ละ ID เองก็ทำได้เช่นกันนะครับก็คือเข้าไปที่ตัว notifier data เนาะนั้นๆที่ต้องการดูกดไปที่ logs นะครับตัวนี้ก็จะเป็น log เฉพาะตัว notifier ที่เรากำลังกดดูอยู่เท่านั้นจะไม่มีข้อมูลของ ID อื่นมาปะปนนะครับก็จะไม่มีข้อมูลของ ID อื่นมาปะปนลองกดดูได้เลยคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ